จะไปไล่ย่าแย้มกาญจนบุรีกันค่ะระยะทางประมาณ140 กิโลนะครับมาอวดวิวหน้าที่นอนเราค่ะเป็นยังไงคะสวยไหมเอ่ยตื่นมาปุ๊บเราก็จะเจอวิวอย่างนี้เลยนะคะ